วัสดีค่ะคลิปที่แล้วป้าติ๋วชวนทำฉลามร้ายจากถาดไข่คลิปนี้ง่ายๆค่ะทำฉลามตาใสจากไม้หนีบผ้าเสร็จแล้วพวกเราจะเล่าข่าวฉลามซอมบี้ด้วยฉลาม2 ตัวที่เราทำนี่แหละค่ะมากันเลยค่ะมาทำฉลามตาใสกันไม่ยากเลย เลือกขนาดฉลามให้พอดีกับคลิปหนีบผ้าของเรานะคะป้าติ๋วเลือกคลิปใหญ่ที่สุดจะได้จับถนัดมือได้แบบแล้วตัดเลยนะคะตัดแล้วแยกเป็น3 ชิ้นหัวปากบนกับปากล่างค่ะแบบนี้นะเนี่ยก็เรียงต่อกันปากบนปากล่างแล้วก็เกยกันนิดนึงนะคะปากก็ต้องมีฟันแหลมๆใช้กรรไกรกริบไปเลยค่ะตัดเรียบร้อยแล้วติดเข้ากับคลิปหนีบผ้าเลยค่ะง่ายๆเลยเนาะใช้สกอตเทปค่ะพับทบดูตรงจุดหมุนนะคะติดลำตัวไม่ให้เกินจุดหมุนนะคะติดเทปแค่ที่ขาคลิปแค่ด้านเดียวค่ะด้านบนไม่ต้องติดนะเสร็จแล้วที่ปลายคลิปติดทั้งด้านบนด้านล่างนะคะนำปากมาติดเลยค่ะให้ปากเกยตรงลำตัวไปนิดนึงประมาณครึ่งเซนนะคะนี่ขยับได้แบบนี้ด้านบนก็ติดเหมือนกันเลยเอาฟันมากระทบกันนิดนึงก็ได้นะคะกดเทปปิดให้แน่นๆเลยนะคะตรวจดูความเรียบร้อยค่ะแค่นี้เองง่ายไหมที่เหลือก็แค่ระบายสีเงียบปูบี้กลัวฉลามหรือเปล่าเสร็จแล้วทาสีเลยค่ะเริ่มที่สีอ่อนก่อนเนาะทาสีขาวที่ฟันลำตัวก็เป็นสีเทาเหมือนเดิมเลยค่ะเพราะเราทำปลาฉลามพันธุ์เดียวกันแต่ทำ2 แบบค่ะทาท้องสีขาวด้วยนะแล้วคลิปบนกับคลิปล่างก็เป็นสีเทานะคะลำตัวเป็นสีเทาค่ะและนี่ก็คือฉลามตาใสไปล่าเหยื่อกันเถอะแต่ดูเหมือนขาดอะไรสักอย่างนะพี่เอิร์ธฉลามยังไม่มีตาเลยครับติดให้ที่เขาแรงหน่อยจ้า2 สีเหรอตัวไหนเป็นซอมบี้อ่ะโอเคจ้าและนี่ก็คือชะตากรรมของฉลามที่น่าสงสารช่วยด้วยฉันถูกกัดพุงฉีกเลยพุงหายหรือเปล่าเนี่ยแล้วเลือดล่ะมาแล้วจะเลือดพี่เอิร์ธแนะนำสีอะคริลิกหลอดนี้นะสีสดมากๆเลยค่ะอย่างนี้เราก็เล่าข่าวฉลามซอมบี้ได้แล้วใช่เปล่าโอเคค่ะจีจี้พร้อมแล้วไปกันเลยบอกเล่าข่าวอึ้งวันนี้ฉลามซอมบี้มีจริงนะรายงานข่าวเมื่อปลายเดือนพฤศจิกายน 2564 นักวิทยาศาสตร์ชาวสเปนชื่อจี้อ่านไม่ออกได้ค่ะจี้เดี๋ยวป้าเล่าต่อเองเรื่องเกิดขึ้นในทะเลชายฝั่งของประเทศโมซัมบิกค่ะนักวิทยาศาสตร์ชื่อดร.มาริโอ เลบราโตชาวสเปนได้ปล่อยฉลามตัวหนึ่งให้กลับคืนไปใช้ชีวิตในทะเลเป็นฉลามครีบดำหรือฉลามหูดำค่ะทันทีที่ปล่อยฉลามตัวนี้กลับเข้าฝูงฉลามด้วยกันกลับมีฉลามตัวหนึ่งพุ่งตรงเข้ามาทำร้ายฉลามตัวนี้กัดกินจนเนื้อหลุดเลือดแดงฉานไหลทั่วท้องเพื่อนเราพวกเดียวกันเขาปล่อยฉันแล้วฉันรู้สึกเหนื่อยเปลี่ยนมันกัดกันได้ยังไงและดร.เลบราโตก็ได้บันทึกเหตุการณ์เป็นภาพวิดีโอเอาไว้ค่ะแต่ภาพสุดแสนจะโหดร้ายพวกเราก็เลยจำลองเหตุการณ์มาเล่าให้เพื่อนๆน้องๆฟังนะคะและนี่ก็คือที่มาของชื่อฉลามซอมบี้ฉลามตัวนี้ใช้เวลาว่ายวนล่าเหยื่อนานกว่า20 นาทีก่อนที่จะสิ้นลมหายใจในที่สุดจบข่าวยังค่ะจี้จริงๆแล้วในธรรมชาตินี้นะคะสัตว์หลายชนิดเลยค่ะที่ถูกทำร้ายร่างกายฉีกขาดแต่ยังใช้ชีวิตต่อไปได้อีกสักพักก่อนที่จะล้มตายลงจริงๆนะคะและยังมีข้อมูลเพิ่มเติมจากผู้เชี่ยวชาญเรื่องปลาฉลามค่ะเรื่องฉลามกินฉลามด้วยกันน่ะ
มีหลักฐานยืนยันมาตั้งแต่ครั้งดึกดำบรรพ์พบว่าปลาฉลามตัวใหญ่กินทารกฉลามหุยใจร้ายอะกินเด็กอะก็เป็นเรื่องปกตินะคะปลาใหญ่กินปลาเล็กไงแล้วการเพิ่มเวลามันดีตรงไหนนี่มันมีปลาใจร้ายอะที่กินปลาตัวเล็กด้วยกันนะก็นี่ไงก็กำลังเล่นอยู่เนี่ยนั่นแหละค่ะและยังมีข้อมูลเพิ่มเติมอีกนะคะว่าในระยะหลังเนี่ยโลกของเราจะพบเห็นการที่ฉลามกินฉลามด้วยกันเยอะขึ้นค่ะเป็นเพราะว่ามนุษย์ได้ติดตั้งตาข่ายกับดักป้องกันไม่ให้ฉลามเข้ามาทำร้ายผู้คนที่ไปว่ายน้ำในทะเลและเมื่อฉลามตัวใดติดกับดักมีบาดแผลมนุษย์จับไปรักษาเลี้ยงดูและเมื่อคิดว่าเขาแข็งแรงแล้วแผลหายแล้วนำเขาไปปล่อยกลับคืนในทะเลแต่แท้จริงแล้วเขากลายเป็นฉลามอ่อนแอค่ะเขาส่งสัญญาณความอ่อนแอนี้ไปถึงเพื่อนฉลามด้วยกันเมื่อเพื่อนฉลามรับรู้ความอ่อนแอของเพื่อนก็เลยตรงเข้ามาทำร้ายโหเห็นเพื่อนอ่อนแอแทนที่จะช่วยเพื่อนกลับทำร้ายเพื่อนอะน้องจีจี้มันเป็นธรรมชาติของสัตว์ทุกชนิดอะค่ะหุยแล้วนี้ข้างนอกอะมีนกแก้วอะที่กินนกแก้วตัวอ่อนแอหรือเปล่าอะไม่มีจะไปมีได้ไงล่ะน้องจีจี้ใครจะไปปล่อยให้หนูถูกรังแกล่ะคะอย่างนี้นะที่เราตกลงกันว่าจะไปเที่ยวสวนข้างนอกน่ะไหนขอทบทวนกฎข้อที่1สิจีจี้ห้ามปล่อยมือผู้ปกครองนั่นไงถ้าหนูไม่หนีไปไหนตามลำพังน่ะก็ไม่มีใครร้ายๆมาทำร้ายหนูได้หรอกโอเคนะปลาก็ทำเสร็จแล้วข่าวก็เล่าจบแล้วที่เหลือทำอะไรมาเล่นกันตาหวานมาเล่นกันแล้วพวกเราขอตัวไปเล่นกันก่อนนะคะคลิปนี้จากกันตรงนี้ขอบคุณที่คลิกเข้ามาดูนะคะฝากกดไลค์กดติดตามด้วยขอบคุณค่ะนี่คือชมหน้าของแมวที่มันกัดฉลามตัวหนึ่ง